คือกูก็อยากขอโทษเลยครับ2ครับต้องมีดีถอดด้วยใครพี่กันแดดเจ๊งวะเนี่ยไม่เจ๊งก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่มันต้องเขย่าดีที่เป็นคนผิวขาวดี เฮ้ยแล้วทำไมอย่างงี้เกลี่ยเหรอเกลี่ย ซีแหม่เล่นใหญ่เล่นใหญ่มากทำอะไรขุนท่องบทไม่ใช่ท่องบทดิอ่านแบบอาร์ติเคิลที่มันทำให้พูดชัดขึ้นนะแล้วเวลาพูดเขาก็ให้เราแบบพูดช้าๆแล้วก็อ้าปากกว้างๆใช่หมึกหกรถมุ้งเลอะหมึกหมดยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ทหารเบิกปืนแบกปูนบกตึกทหารเบิกปูนทหารไม่คุยกับมึงละมันงงอ่ะ Behind the scene BTS Bye เฮ้ยหมอเราอยู่หรอกเฮ้ยเดี๋ยวทำมือจะน้องโอ้เคยชอบใครไม่เคยคบกับใครไม่เคยกูไม่เคยมีคนคุยไม่เคยมีแฟนแล้วก็ไม่เคยเสียจริงด้วยจ้าคุณผ่องจ้าไม่จัดแล้วน่ารักคือทุกคนเวลามาอยู่รวมกันแล้วมันจะมีแบบ energy เขาแบบโอ้ฮายมันจะแบบฟิลิปถูไข่ปะล่ะมดจับไข่จับไข่บาสมองไข่สำหรับผมอ่ะเด็กแก๊งเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเหมือนกันนะที่ทำให้เราแบบเล่นได้ขนาดนี้เล่นความแบบซึมซับ energy ความเป็นแบบเด็กๆความแบบเฮ้ยมึงเดี๋ยวอะไรเงี้ยคือแบบน้องๆทุกคนก็แบบเต็มที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราดีใจมากเลยที่เหมือนกับว่าได้ทำงานกับแก๊งหมดเราหรือแก๊งนี้อะไรเงี้ยนี่ฮาวเราชื่อ我爱你จูจีเข้ามาจูจีและนี่กำลังพูดภาษาจีนให้ฟังอยู่นะว่าสองคนนั้นกำลังทำอะไรจูจีคือไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองแก่จนเจอแบบน้องๆเขาเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นแบบพี่อะไรอย่างเงี้ยเลยประทับใจในตัวน้องเขามากกำลังจะเข้าซีนอะไรไม่เข้าซีนกำลังเข้าในเข้าเก็บก็ฝากคุยด้วยเลยลืมหมดเลยว่าเรื่องเป็นยังไงจริงๆผมพี่นัทในเวลาแบบนอกซีนอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบคือแบบสนุกตลกหรือว่าเราจะแบบแซวกันแบบเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยเมื่อวานกินได้เมื่อวานผัดแล้วก็อยู่นอกตู้เย็นด้วยไม่เย็นน่าจะยังร้อนๆแดดลูกได้แน่ๆลูกทำได้อยู่แล้วลูกได้แน่กินได้เลยนะบุฟเฟ่ต์ตามสบายพี่จ่อยนั่นพี่จ่อยไม่ไหวแล้วอะไรอ่ะพี่ชามนี้คือตั้งแต่เช้าอะไรนะตั้งแต่เช้าไอ้ที่มีไมโครเวฟเหลือๆก็ส่งมาที่กองถ่ายมาเย็นเจี๊ยบแต่ว่าเหมือนว่าเวลาพี่นัทเข้าซีนแล้วเขาเล่นเป็นบทพี่ชายที่เหมือนกับว่าเก่งสุขุมแล้วก็เหมือนว่าเชื่อถือได้สำหรับผมนะผมโคตรเชื่อเลยเหมือนเขาดูเป็นแบบพี่ชายเขาหลุดออกมาจากบทที่ผมมองไว้เลยบางทีเนี่ยเขาไม่ได้พูดเลยมากนะแค่สายตาของเขาอะแค่เขามองหน้าผมก็แบบมันอิมแพคมากต่อผมอะเนี่ยมันน้ำตามันไหลออกมาเองมันเหมือนว่าไม่รู้ดิทุกครั้งที่ผมเล่นกับเขาอะผมจะรู้สึกว่ามันจริงมากเลยเกือบทุกซีนเลยเหมือนซีนคัมเอาท์ด้วยซีนอื่นด้วยอะไรเงี้ย EP 4ฉากที่หลังจากที่เต๋เขาสละสิทธิ์เนี่ยก็เป็นซีนสำคัญของบิวกิ้นเลยที่เจอภาวะอารมณ์ของตัวละครที่หนักหน่วงแล้วก็ปะทะกับตัวละครหลายตัวมากๆ
ซีเควนต์ของการทะเลาะเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ซีเควนต์คือซีเควนต์ที่เต๋ทะเลาะกับตาลแล้วคิวตาลออกแล้วก็ค่อยเป็นฝั่งของแม่เข้ามามันจะมี2ซีเควนต์เนี่ยโดยเฉพาะซีเควนต์แรกเนี่ยตั้งใจปล่อยไหลตั้งใจให้กล้องมันไหลตามความรู้สึกไปเรื่อยๆตั้งแต่ขึ้นบันไดลงมาถึงข้างล่างลองดูซิว่าภายในช็อตเดียวจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ทำไมปฏิเสธแบบไม่ได้เป็นรายการอะเต้ โอ้โหพอได้ยินคำนี้โกรธมากตึ้งลงมาเลยวิ่งต้องวิ่งเร็วมาเลยเนี่ยแล้วเห็นนะแล้วเขาโกรธนะการที่เตะเดินขึ้นไปแล้วตามส่งความรู้สึกไปแล้วเตะเจ็บขึ้นมาแล้วเตะวิ่งลงมาเนี่ยโอ้โหมันแบบมันทำให้บล็อกกิ้งมันมีความหมายแล้วก็รวมถึงนักแสดงก็ได้มีอารมณ์แบบมีมูฟเมนต์อะไรเงี้ยแล้วพอเขาเถียงกันเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องเดินมาเถียงกันข้างล่างบ้านอย่างเงี้ย แล้วมึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอก คำนี้ไม่ได้มา เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษ คือแม่มึง คือแม่ คือแม่มึง ในขณะที่ถ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยก็เห็นแล้วว่าสมัยเริ่มมาแล้วแต่ว่าบิวกิ้นเริ่มกังวลเพราะว่าอาจจะเกิดจากความกดดันของตัวเองด้วยแต่ฉากแรกๆตั้งแต่ตอนเช้าอะไรเงี้ยทำให้เขาคาดหวังในตัวเองเขากดดันกับตัวเองมากๆจนกระทั่งแบบเริ่มต้องเรียกสมาธิบิวกิ้นกลับมาเฮ้ยบิวกิ้นต้องตั้งสติและบิวกิ้นต้องเล่นในแต่ละฉากต้องโฟกัสอะไรที่ผิดพลาดไปไม่ต้องลืมไปซะ พร้อมไปบ้างต้องไปเลยเอาละไอ้จริงนะเซ็ตแอคชั่น เมื่อกี้มึงนั่งเงียบทำไมวะทำไมปฏิเสธแบบไม่ได้เป็นอะไรกัน มึงกลัวคนอื่นรู้เหรอ มึงเป็นอะ พูดเหี้ยอะไรมึงวะเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย มึงนั่นดิ เป็นเหี้ยอะไรมึงมึงจะให้กูพูดให้แม่กูหน้าแตกทำไมวะคนแม่งอยู่ตั้งเยอะแยะมึงกลับไปก่อนได้ปะวะ มึงทำร้ายกูอะกูไม่ว่าหรอกเต๋แต่ตอนเนี้ยมึงกำลังทำร้ายตัวมึงเอง มึงกลับไปก่อนได้ปะวะ ไม่มึงไม่ต้องมาขอโทษกูหรอกเต๋เพราะคนที่มึงควรจะขอโทษอะคือแม่มึง มันเหมือนคนทะเลาะกันจริงๆนะมันไม่ได้ทะเลาะแบบมานั่งว่าตรงนี้จะต้องด่าตรงนี้จะต้องเสียงดังอะคือพี่ก็อาศัยว่าแบบปล่อยธรรมชาติให้เขาลองเล่นดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับกันในเทคอื่นเนี้ยคือสมายก็แบบโอ้โหเราไม่เคยเห็นสมายที่เราบทตาลมีอารมณ์แบบนี้แล้วเป็นฉากแรกที่เขามาที่กองถ่ายด้วยอะไรเงี้ยสมายเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ชื่นชมมากๆเพราะสมายเป็นคนที่แบบไม่ว่าในกองถ่ายจะมีคนเยอะแค่ไหนทีมงานจะมายุ่งจับนู่นจับนี่เขาอะไรก็ตามในขณะที่เป็นฉากดราม่าอะไรเงี้ยเขามีสมาธิแล้วเขาก็โฟกัสในสิ่งที่เขาทำมากๆเลยเจอสมายผ่านไปก็จะเป็นบทหนักจะอยู่ที่แม่ละฉะนั้นในขณะที่เล่นเขาถ่ายทอดความเป็นแม่มากในแต่ละเทคเล่นไม่เหมือนกัน แต่ในแต่ละเทคก็จะสัมผัสได้เลยถึงจิตวิญญาณของความเป็นแม่อะไรเงี้ยรวมถึงบิวกิ้นก็เหมือนกันคือแบบพอบิวกิ้นได้เล่นกับแม่จีซุยใช่ไหมครับอารมณ์เขาก็คือต่อเนื่องไม่ว่าจะกี่เทคอารมณ์เขาไม่ยั้งเลยคืออารมณ์ใส่สุดมากจนแบบทั้งกองเงียบไปหมดเลย ขอไปสอบไม่ใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นแล้วลูกที่ขึ้นไปยืนยันสิทธิ์แล้วลูก แต่ไม่ยืนยันสิ ไอ้เต้ เดี๋ยวให้เพื่อน ไอ้เต้ไปเอาให้เพื่อนทำไม ฮะเบอร์โทรศัพท์มาสิ เอาเบอร์มา หยุดนะ เอามาว่ายังทันนะ เราสอบติดแล้ว มา เอาเบอร์มา เอามาขอเบอร์ เอามาขอเบอร์ มันไม่ทันแล้วนะ อาจารย์เขาได้ยินเสียงอามาน่ะ เขาก็ต้องเห็นใจอามาแน่ๆเลยอามาทำเล่นละครได้นะฮะนี่ถ้าตอนนี้นะ ถ้าสมมุตินะ แกนะไปไหว้เจ้า หยุดมาต้องฟังหนูดิมาต้องเชื่อใจหนูหนูสอบติดแล้วถ้ามาแค่เพื่อนมาก็ไม่ต้องบอก
ไม่จริงล่ะฮะจะทำยังไงแกจะไม่เครียดเหรอฮะ บิวกิ้นกับแม่เขาอารมณ์ขึ้นมากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีทีท่าว่าอารมณ์จะลงเลยอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ไม่อยากจะสั่งผ่านวอลว่าแบบอารมณ์ลงแม่เดินออกอะไรเงี้ยอยากให้มันแบบไปตามความรู้สึกและสัญชาตญาณจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดบอกว่าเฮ้ยเห็นพี่นักอยู่เห็นโนสมิอยู่ก็เลยแอบอ่อนคิวเขาลองดูซิว่าถ้าเอา2คนนี้เข้าไปอยู่ในฉากโดยที่กล้องก็คือเฟรมอยู่เดียวเนี่ยตัวละครจะจัดการปัญหายังไงด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเลยพี่นัทก็ใช้สัญชาตญาณของความเป็นพี่ชายเข้าไปเลย โอ๊ยอามาว่าอามาไม่ไหวนะอามาไม่ไหวแล้วอามาไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว ปรากฏว่าโอ้โหเกิดเมจิกโมเมนต์ก็คือแบบเป็นฉากที่ทุกคนได้เห็นกันอันนี้คือไม่มีการซ้อมแล้วก็ไม่มีอยู่ในบทเป็นฉากที่พอพี่เข้ามาพี่เขาก็เข้าไปจับแม่พอยิ่งเหมือนมีใครสักคนมาจับแม่ไว้แม่ก็ยิ่งแบบยิ่งส่งพลังความรู้สึกมากขึ้นนะโดยเฉพาะประโยคนั้นนะก็คือออกมาจากความรู้สึกของแม่จริงๆเลยที่บอกว่าเนี่ยถ้ามันไม่เอาอย่างพี่ชายเนี่ยเขาก็หันไปชี้ที่พี่นัทจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณของคนเล่นจริงๆอะไรเงี้ยตัวบิวกิ้นก็ยิ่งรู้สึกแบบโหยิ่งพรั่งพรูเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจนกระทั่งถึงจุดที่แม่เขาทนไม่ไหวแล้วแม่เขาก็เดินออกพี่นัทเนี่ยเขาก็เดินไปกอดบิวกิ้นทันทีโดยที่โอ้โหตอนที่ดูนี่ก็แบบน้ำตาไหลเราดูไปแล้วก็น้ำตาไหลเราคิดไม่ถึงเลยว่าฉากนี้จะลงในการแค่ว่าพี่ชายเข้าไปกอดแล้วบิวกิ้นที่รับบทเป็นเต๋นี่ก็ลงทันทีอะไรเงี้ยลงในที่นี้ไม่ได้ลงที่แบบอารมณ์ลดลงนะแต่เป็นการลงแบบจากความโกรธเปลี่ยนเป็นความเสียใจด้วยความที่พี่นัทเล่นบทเป็นโกคุนเนี่ยตัวละครค่อนข้างมีวุฒิภาวะค่อนข้างที่จะแบบในขณะที่พี่เต๋แม่งฟูมฟายมากร้องห่มร้องไห้แบบบ้านแตกในขณะที่พี่นัทแบบนิ่งใจเย็นแบบเช็ดน้ำมูกเข้าไปกอดใช้ความใจเย็นเข้าสู้อะไรเงี้ยยิ่งเห็นความเป็นวุฒิภาวะของเขาอะไรเงี้ยก็ยิ่งทำให้เรารักตัวละครตัวนี้เข้าไปอีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าฉากนี้มันผ่านมาได้คือเกิดจากการที่ทุกคนตั้งใจทำฉากนี้ทำการบ้านมาดีแล้วก็ใช้สัญชาตญาณตัวเองอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยพี่นัทก็เป็นคนที่พูดอะไรเป็นอีกสีหนึ่งที่เหมือนว่าพอมาผสมสีกับเราแล้วซีนมันออกมาเป็นสีที่ใหม่มากที่เราไม่คิดว่าเราสามารถทำสีผสมกับอะไรแล้วออกมาเป็นสีนี้ได้เหมือนกันเขาคือพี่ชายในอุดมคติหรือว่าในหัวของผมที่ผมมองโก้พูดไว้ในตอนอ่านบทเลย ไหนลูกชายนี่ครูเก่ง ไม่เก่งนะครับ ช่วยหมาเยอะเลยเมื่อกี้ช่วยได้มากเลยคนนี้ก็เรื่องเลยคุณบ้านเลยก็ไม่มีเธอเมื่อกี้ฉันก็ไม่มีอะไรฉันก็ดิ้นไปได้ ทำเป็นสายดินสาวที่เป็นสายดินสายดินมากรวบแล้วลูกคือนึกมาตอน24ไม่ออกเลย24มาน่าจะเอวนะแล้วรู้จักไหมครับกูพูดเหนื่อยต้องฟิลแน่ เหนื่อยมากแล้วก็อิมไว้เยอะมากแบบเล่นแต่ละเทก็เหมือนกันเลยมันเหมือนเราแบบมาหาบาลานซ์เลยเทคแรกรู้สึกว่าแบบใส่เต็มแล้วรู้สึกว่ามันล้นรัวแล้วมันล้นแล้วพอลดมาแล้วมันก็ไม่ถึงเลยแล้วเหมือนว่ามันก็เล่นไปเรื่อยจนมาเจอจุดที่มันน่าจะเป็นแบบจุดที่มันพอดีกับซีเลยก็ผ่านไปด้วยความเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ดีใจที่ทำได้ตัวคุณเนี่ยเราตั้งใจสร้างมาเพื่อให้เป็นแรงเสียดทานหรือแรงกดดันให้กับตัวละครเตยอะไรเงี้ยถ้าที่จริงๆโกคุนเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบอิจฉาน้องหรือมีแรงประทะหรือเกลียดน้องอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเพอร์เฟกต์ของเขาด้วยความที่โตมาเก่งมีความสามารถแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ทำให้คุณแม่เขาภูมิใจอะไรเงี้ยไอความดีเหล่านี้แหละมันสร้างความกดดันให้กับตัวละครเต๋โดยปริยายในระหว่างทางคนดูเขาก็จะเห็นแหละว่าเต๋ค่อนข้างที่จะอิจฉาคนนี้มากแต่ว่าในความอิจฉาก็รักพี่คนนี้มากอะไรเงี้ยเพื่อส่งไปให้วันหนึ่งแล้วพอเต๋มีการสำคัญในใจก็พร้อมที่จะเปิดรับและพร้อมที่จะแบบระบายความรู้สึกกับพี่ชายอะไรเงี้ยซึ่งซีนนั้นก็คือซีนคำเอานั่นเองเราก็จะจำได้ว่าโลเคชั่นตรงนั้นมันเป็น
มันเป็นดาดฟ้าที่เจอโอเอ๋วตั้งแต่เด็กอยากเป็นพระเอกได้คุยกับโอเอ๋วกินหมิวเกี้ยนกันอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้เวลาที่เต๋มันไม่สบายใจให้เต๋มาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าวันนั้นฝนตกหนักมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยทำให้แบบลังเลว่าจะถ่ายยังไงดีแบบจะยังไงดีอะไรเงี้ยก็เลยสุดท้ายแล้วก็เอาวะในเมื่อเราอยากได้ตรงนี้ก็ปรับบทเลยก็คือปรับบทให้เต๋เธอฝักบัวแล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็แก้ปัญหาในการบอกให้ความแปลกประหลาดของตัวละครอ่ะก็คือในขณะที่ฝนแม่งตกยังดันรดน้ำอีกอันนี้คือความแปลกประหลาดที่ทำให้โกหุ้นเนี่ยเห็นแล้วก็เลยสงสัยว่าน้องเป็นอะไรวะก็เลยเดินเข้าไปถาม เฮ้ยอารมณ์ไหนมึงวะรถต้นไม้ที่ดื่นฝนแม่งก็เพิ่งตกเป็นไรวะนี่สูนี่ ณวินาทีนั้นเป็นวินาทีที่พี่ชายเขาเข้ามาเห็นความผิดปกตินี้ที่เขายังไม่รับรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนพี่ชายเป็นคนเปิดประตูบานนั้นเข้ามาทั้งที่เต๋ไม่ได้เป็นคนเดินเข้าไปหาแต่ว่าประตูบานนี้ที่พี่ชายได้เปิดรับน้องชายเข้ามาในการถามว่าเป็นอะไรทำอะไรคุยกูได้ไอ้พวกคำเหล่านี้แม่งโคตรจะเป็นคำธรรมดาแต่ว่าดันเป็นคำที่ทำให้เต๋รู้สึกดีมากๆรู้สึกว่าวันหนึ่งเราไม่เคยคิดหรอกว่าเราอยากจะบอกใครแต่พอมีใครห่วงใยและถามว่าเราเป็นอะไรทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาพร้อมเปิดประตูกับคนคนนี้เลยโดยทันทีจนกระทั่งแบบตัวละครก็ได้มาพูดเรื่องสำคัญกันในฉากนี้เรื่องนี้อะไรเงี้ย เขาก็เลยว่ามึงอกหักจะชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบมึงถ้าเกิดว่ามึงชอบก็ไปจีบดีกว่าชอบนี่เกิดมาคิดว่าชอบได้แต่ผู้หญิงแต่ถ้าเตะของผู้ชายมันจะโอเคมันจะคิดยังไงมันไม่โอเคหรอก โอ้วันนี้ก็จะเป็นจังหวะเตะเข้าไปกอดคุณน้องแล้วคุณก็ปอบพอกอดเสร็จปุ๊บถอนกอดออกมา พี่ดาวนะอาจจะชอบมึงกลับก็ได้จีบไหม โอ้ร้องอันนี้ดอกก๊อกสองร้อง เฮียอะไรเนี่ยเป็นเฮียอะไรเนี่ย ชอบคนอื่นแล้วอ่ะไปใช้ กูนอนแล้ว กูจบยี่ห้าไม่นอนแล้วไอ้โม่เดี๋ยวลองเล่นสดขอแบบเมจิกโมเมนต์ในเทคแรก เอาจริงๆเลยนะกูว่าโอเอ๋วอะนั่นก็ชอบมึงเหมือนกันกูพูดอะไรผิดวะชอบคนอื่นไปแล้วอะเตใช่อะโกมึงขี้แงด้วยอะกูว่า จริงๆในบทเนี้ยจบลงตรงที่ทั้งสองคนกอดกันแหละหลังจากที่โกหุ้นถามว่าแบบให้ไปจีบโอเอ๋วเลยแล้วอีเต๋มันก็จะร้องไห้ว่าแบบเนี่ยเต๋ช้าเองเขาไปรักคนอื่นแล้วเต๋ช้าเองเนี่ยจริงๆบทมีแค่นี้แล้วก็กอดกันเลยจบอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าในโมเมนต์นั้นคือนัทเขาอิมพอไว้เพิ่มโดยการแบบดึงบิวกิ้นมาโซตรงไหล่แล้วนัทก็พูดคำหนึ่งที่แบบทำให้ตอนที่พี่อยู่หน้ากองคือแบบพี่ร้องไห้เลยคือนัทเขาพูดบอกว่าอย่าร้องดังเดี๋ยวแม่ได้ยิน เชี่ยเดี๋ยวมาก็ตื่นหรอก แล้วบิวกิ้นก็แบบเอามือขึ้นมาปิดปากคือแบบโอ้โหคือเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่อยู่ตรงนั้นจริงๆในขณะที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ระเบียงเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยู่ที่กองถ่ายแต่เขารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่นั่งอยู่ที่ดาดฟ้าแล้วถ้าเสียงดังคือแม่ที่นอนอยู่ก็จะได้ยินโอ้โหมันเป็นโมเมนต์ที่แบบดีมากๆแล้วก็ไอเซี่ยวนั่นแหละที่มันไม่ได้อยู่ในบทแล้วก็ถูกตัดมาให้คนดูได้เห็นกันอะไรเงี้ยก็คือแบบที่สำหรับพี่ฉากนี้เป็นฉากที่แบบเกิดความสดใหม่เป็นโมเมนต์ที่ดีแล้วก็เป็นฉากประทับใจหนึ่งฉากสำหรับพี่มากๆเลยสำหรับการทำซีรีส์เรื่องนี้ครับ
พ่อเหมือนแม่ภูมิใจในตัวลูกไหมอะ ภูมิใจสิลูกภูมิใจทุกวันนั่นแหละ ไม่มีวันไหนที่พ่อกับแม่ไม่ภูมิใจหนูหรอกทำไมถึงคิดแบบนั้นฮะไม่เอานะห้ามถามแบบนี้ห้ามถามแบบนี้อีกเลยนะ มันเป็นฉากที่คิดว่าใครหลายๆคนต่อให้ไม่เคยเจอภาวะการคัมเอาท์การชอบเพศเดียวกันอะไรก็แต่การรู้สึกว่าเราเป็นที่ภูมิใจของแม่และพ่อไหมอะหลายๆคนอาจจะเคยสัมผัสสิ่งนี้ได้เลยเนี่ยอยากให้พีพีถ่ายทอดสิ่งนี้ให้ทุกคนรู้สึกได้ว่าตัวละครตัวเองเจอภาวะไหนจะต้องการรับฟังต้องการความรักแค่ไหนอะไรเงี้ยจากพ่อแม่อะไรเงี้ย มันจะมีประโยคมีลายบางลายที่แม่พูดพ่อพูดแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละคนเป็นพ่อเป็นแม่คนที่จะอบอุ้มคนอื่นในสังคมได้อะคือเราต้องเป็นฟูกให้ลูกเราได้อะแล้วละครเรื่องนี้มันเตือนให้เราเห็นว่าหน้าที่และความรับผิดชอบที่เรามีต่อลูกเราต่อสังคมต่ออะไรก็แล้วแต่เราควรต้องทำอะไรคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำอะไรถ้าเราเผชิญกับสถานการณ์ครอบครัวแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างน้อยที่สุดมันจะทำให้เราได้เหมือนถูกเขย่าว่าเราทำหน้าที่ของเราหรือยังเราควรเป็นพ่อแม่ที่ดีกว่านี้อีกหรือยังอะไรเงี้ย ผมว่าหลักใหญ่ๆก็คือทุกคนสื่อสารกัน ได้ หมดเพราะมันเป็น ไม่ต้องมี เรื่อง คำอธิบายนะคุณพ่อเนาะ มันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่ควรมีความรักเรื่องสำคัญ ให้กำลังใจหนูหน่อย เพราะอะไรอ่ะลูกอยากได้อะไรอ่ะลูก กลับมาเปิดร้านได้ไหมเทกินหมี่ของมา มันเหมือนเรียลมากเลยนะความรู้สึกของแม่อะคือเหมือนกับแบบเขาเฟดออกไปแล้วอยู่ๆเขาก็หันกลับมาสบตาแล้วขอกินหมี่อะคือแบบเฮ้ยใจมาเหมือนลูกที่มันหันไปแล้วมันหันกลับมามองอะดีใจอะซึ้งจริงๆเนี่ย